โรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักปัจจุบันเป็นสาเหตุการตายอันดับที่3ของคนไทยสาเหตุของมะเร็งลำไส้ใหญ่ที่แท้จริงเนี่ยเรายังไม่ทราบส่วนใหญ่ 80-90% เนี่ยไม่รู้สาเหตุมีส่วนน้อยไม่ถึง 10% ที่เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมเช่นมีบุคคลในครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องหรือลูกเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่คนเหล่านี้ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติหรือคนไข้บางคนที่มีภาวะลำไส้ใหญ่อักเสบเรื้อรังกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงมากกว่าปกติส่วนน้อยจะเป็นลักษณะของลำไส้มีติ่งเยอะๆเป็นหลักร้อยหลักพันกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่าคนปกติสำหรับคนปกติเนี่ยยังไม่ทราบสาเหตุครับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักนะครับมีอยู่4ระยะเหมือนมะเร็งอื่นๆนะครับอันแรกก็คือระยะที่1เนี่ยก้อนมะเร็งยังอยู่เฉพาะที่อยู่ในผนังของลำไส้ยังไม่กระจายไปที่ไหนเลยนะครับระยะที่2ก็ยังอยู่ที่ผนังของลำไส้แต่ลุกลามไปที่กล้ามเนื้อชั้นลึกระยะที่3เนี่ยมะเร็งกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองข้างเคียงนะครับระยะที่4เนี่ยกระจายไปอวัยวะอื่นเช่นไปตับไปปอดจากประสบการณ์ของเราระยะของโรคเนี่ย 30% เป็นระยะที่4 30% เป็นระยะที่3อีก 30% เป็นระยะที่2เป็นระยะที่1ประมาณแค่ 10% เรามักจะรอให้มีอาการแล้วค่อยมาพบแพทย์การที่มีอาการแสดงว่าก้อนนั้นต้องมีความใหญ่พอสมควรหรือว่ามีแผลลึกพอสมควรแนะนำให้ตรวจโดยที่ไม่มีอาการเขาเรียกว่าการตรวจคัดกรองซึ่งแนะนำที่คนไข้อายุ50ปีขึ้นไปพูดง่ายๆคือไม่ต้องมีการผิดปกติอะไรเลยคุณอายุถึง50เดินมาหาแพทย์ว่าอยากตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ทวารหนักเราทำให้ได้ถ้ารอให้มีอาการมักจะมีระยะของโรคที่เพิ่มมากขึ้นมาโรงพยาบาลเนี่ยมีอาการอะไรผิดปกติครับถ่ายอุจจาระปนเลือดมาเป็นระยะเวลา6เดือนค่ะคนไข้ส่วนใหญ่จะมาหาด้วย1ท้องผูกหรือบางคนก็มาท้องเสียหรือบางคนการขับถ่ายผิดปกติการขับถ่ายผิดปกติที่ว่าก็คือบางคนท้องผูกบ้างท้องเสียบ้างสลับกันหรือบางคนท้องเสียถ่ายไม่ออกกินยาระบายไม่ดีขึ้นบางครั้งอุจจาระรีบเป็นเส้นก็มีถ่ายไม่สุดปวดเบ่งก็เป็นอาการนำอีกอันนึงหรือคนไข้บางคนจะมาด้วยถ่ายเป็นเลือดหรือถ่ายเป็นมูกเป็นเลือดครับส่วนน้อยก็จะมาด้วยภาวะซีดก็ได้หรือคำก้อนได้ในช่องท้องก็ได้ครับจากประวัติที่คุณชิติมาบอกผมว่ามีถ่ายเป็นมูกปนเลือดและมีปวดเบ่งถ่ายไม่สุดและท้องผูกกินยาไม่ดีขึ้นเนี่ยในอายุเยอะเนี่ยผมต้องนึกถึงเรื่องก้อนหรือความผิดปกติในลำไส้ไว้ก่อนนะจากข้อมูลดังกล่าวเนี่ยทำให้เราสงสัยในเรื่องของมะเร็งลำไส้ใหญ่มากที่สุดเราก็ทำการส่องกล้องก็พบว่ามีก้อนอยู่ก้อนเดียวลำไส้ตรงอื่นไม่มีก้อนเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ก็พบว่าก้อนนั้นยังอยู่เฉพาะที่ยังไม่มีการกระจายไปที่ไหนดังนั้นการรักษาที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดครับจากที่เราส่องกล้องเราพบว่ามีก้อนอยู่ที่ลำไส้ตรงนะขนาดประมาณสัก3 เซนมีอยู่ก้อนเดียวลำไส้ส่วนอื่นไม่มีก้อนผิดปกตินะครับก้อนที่ว่าเราตัดชิ้นเนื้อไปตรวจพบว่ามีเซลล์ผิดปกติเป็นเซลล์ที่ไม่ดีนะครับภาษาชาวบ้านจะเรียกว่ามะเร็งลำไส้นะครับการที่ก้อนอยู่ที่ลำไส้และยังไม่มีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือว่าอวัยวะอื่นๆในช่องท้องเนี่ยก็น่าจะอยู่ระยะประมาณต้นๆส่วนใหญ่ไม่2ก็3การรักษาโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่มีขั้นตอนคร่าวๆระยะที่1อย่างที่เราคุยไว้เนี่ยยังอยู่ในผนังยังอยู่เฉพาะที่การรักษาที่ดีที่สุดคือการผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ระยะที่1 2เนี่ยมีโอกาสหายขาดส่วนระยะที่3ซึ่งมีการกระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองหลังผ่าตัดแล้วจะต้องให้เคมีหรือเคมีและการฉายแสงเสริมเพื่อป้องกันการกลับเป็นซ้ำสำหรับระยะที่4เนี่ยส่วนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับอาการมักจะผ่าตัดกรณีที่มีอาการผิดปกติส่วนใหญ่การรักษาหลักๆก็เป็นเคมีบำบัดหรือการรักษาประคับประคองตามอาการของโรคครับถ้าคุณมีอาการมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักอย่าลืมมาพบหมอนะครับ